เอาละครับผมก็ขอสวัสดีครับเพื่อนๆเราทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมมิสเตอร์อินอีกเช่นเคยนะครับผมก็ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาทำโต๊ะเรือยและเครื่องขัดในเครื่องเดียวกันนะครับ2แบบเลยนะครับผมโอเคก็จะมีวิธีการทำแล้วก็อุปกรณ์อะไรกันบ้างเดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยนะครับก็ก่อนอื่นเลยถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับครับผมก็สำหรับมอเตอร์ที่ผมใช้ก็จะเป็นมอเตอร์รุ่น775นะครับเป็นมอเตอร์ขนาดใหญ่นะครับแกน5มิลนะครับผมใช้ไฟ12โวลต์นะครับรอบอยู่ที่ 12,000 รอบต่อนาทีนะครับผมโอเคเพื่อนๆสนใจมอเตอร์ตัวนี้ก็สามารถสั่งซื้อจากผมได้นะครับก็แอดไลน์มาที่เบอร์โทรของผมได้เลยนะครับและอุปกรณ์อื่นๆก็มีนะครับผม
โอเคเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสุดยอดไหมครับผมโอเคถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ